นิทานปัญญายุทธตอนจอมโจรลิงป่ากาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีโจรป่าผู้หนึ่งเขาอาศัยหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าเพื่อคอยซุ่มดักปล้นผู้คนและรถขนสินค้าที่สัญจรผ่านไปมาในป่าแห่งนี้อยู่เป็นประจำหยุดนี่คือการปล้นมีของมีค่าอะไรส่งมาให้หมดถ้าไม่อยากเป็นผีเฝ้าป่าฮ่าฮ่าฮ่าท่านจอมโจรอย่าทำอะไรข้าเลยอยากได้อะไรก็เอาไปเถอะทุกครั้งเมื่อเขาปล้นสำเร็จเขาก็จะทิ้งภาพวาดลิงป่าไว้เพื่อเป็นที่ระลึกด้วยเสมอก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเอารับภาพวาดสวยๆไว้เป็นที่ระลึกฮ่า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 ผู้คนจึงให้ฉายาเขาว่าจอมโจรลิงป่าวีรกรรมการออกปล้นอย่างอุกอาจของเขาได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนอย่างมากมายแต่ก็ไม่มีใครสามารถจับตัวเขาได้สักทีเพราะโจรป่าผู้นี้ก็มีวรยุทธ์พอตัวทั้งยังมีความว่องไวและเจนจัดเส้นทางในป่าแถบนี้มากกว่าใครทำให้เขาสามารถหลบหนีการจับกุมได้เรื่อยมาเอาละรับภาพวาดสวยๆไว้ซะเป็นค่าตอบแทนที่ให้ปล้นฮ่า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 หยุดนะเจ้าโจรป่ายอมจำนนและยอมให้จับกุมเสียดีๆหยุดก็บ้านะสิแน่จริงก็จับข้าให้ได้สิเอาระเบิดควันไปกินโอ้ยโจรป่ามันหายไปไหนเสียแล้วนี่ไวยังกันลิงกิตติศัพท์ของจอมโจรลิงป่าเป็นที่เลื่องลือและสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่ต้องสัญจรไปมาเป็นอย่างมากจนไม่มีใครกล้าที่จะเดินทางผ่านป่าแถบนั้นโดยไม่จำเป็นอีกเลยเท่าแก่เดี๋ยวนี้ทำไมไม่มีสินค้าใหม่ๆมาขายบ้างเลยก็เดี๋ยวนี้บรรดารถขนสินค้าเขาไม่กล้าเดินทางเข้ามายังเมืองของเราแล้วนะสิเขากลัวจะเจอเจ้าโจรลิงป่าดักปล้นกลางทางในที่สุดทางการจึงได้ส่งมือปราบฝีมือดีผู้หนึ่งออกไปตามล่าตัวจอมโจรลิงป่าอีกครั้งหยุดนี่คือการปล้นมีของมีค่าอะไรส่งมาให้หมดฮ่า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 มีแต่กระบี่จะเอาไหมน้อยเจ้ามือปราบคิดว่าจะจับข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นหรืออาชานี่แน่เอาระเบิดควันไปกินแม้จอมโจรจะมีความว่องไวแต่มือปราบผู้นี้ก็มีวรยุทธ์สูงส่งไม่แพ้กันไม่ว่าจอมโจรจะหนีไปไหนเขาก็ติดตามไปได้หมดในที่สุดเขาก็สามารถจับจอมโจรลิงป่าไว้ได้โดยละม่อมและนำตัวกลับไปรับโทษที่ในเมืองพวกเราจอมโจรลิงป่าถูกจับได้แล้วดีจังเลยต่อไปบ้านเมืองของเราจะได้สงบสุขเสียทีสมน้ำหน้าเจ้าโจรถอยโดนจับเสียทีจะได้รู้สำนึกชาวเมืองต่างแห่กันมามุงดูและตะโกนด่าทอด้วยความคับแค้นใจเปิดศาลไต่เท้าให้โอกาสข้าน้อยสักครั้งเถิดข้าน้อยสำนึกผิดแล้วข้าน้อยสัญญาว่าจะมิทำเช่นนี้อีกข้าขอตัดสินให้ลงโทษจำคุกเจ้าเป็นเวลา10 ปีปิดศาลเมื่อจอมโจรถูกจองจำในคุกเขาก็เริ่มสำนึกได้และคิดกลับตัวเป็นคนดีหากข้าได้ออกจากคุกเมื่อไรจะขอเป็นคนดีจะไม่กลับมาอยู่ในนี้อีกและแล้ว10 ปีผ่านไปเอาละเจ้าพ้นโทษแล้วต่อไปให้ทำตัวดีๆนะอย่าให้ข้าต้องจับตัวเจ้ามาที่นี่อีกเป็นหนที่2ข้าตั้งใจไว้แล้วว่าจะกลับตัวเป็นคนดีและจะไม่มีจอมโจรลิงป่าอีกต่อไปแล้วอดีตจอมโจรเดินทางออกจากราชทัณฑ์ด้วยใจมุ่งมั่นเขาสำนึกได้อย่างแท้จริงและตั้งใจว่าต่อไปนี้จะประพฤติตนเป็นคนดีของสังคมเพื่อจะได้ชดเชยในความผิดที่เขาเคยกระทำมาในอดีตชีวิตที่เหลืออยู่นี้ข้าจะขอเป็นคนดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างเมื่อเข้าไปในเมืองเขาได้เห็นหญิงชราท่าทางไร้เรี่ยวแรงผู้หนึ่งเดินถือของหนักเดินผ่านมาอย่างทุลักทุเลเขาจึงคิดจะเข้าไปช่วยเหลือท่านยายให้ข้าช่วยถือของให้นะแต่เมื่อหญิงชราเห็นหน้าเขาก็ได้ตะโกนออกมาว่าช่วยด้วยจอมโจรลิงป่ามันกลับมาแล้วท่านยายข้ามิได้มาร้ายข้าเพียงอยากมาช่วยไหนแม่เฒ่าเจ้าโจรป่าอยู่ไหนพวกเรามาช่วยกันไล่ไอ้โจรป่าไปหน่อยเร็ว
น้อยทำชั่วมาตั้งมากมายยังมีหน้ากลับมาเป็นขยะให้สังคมอีกหรือใช่ออกไปเมืองนี้ไม่ต้อนรับเจ้าไป เขาพยายามที่จะหันมาทำอาชีพสุจริตแต่ไม่ว่าเขาจะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ เท่าแกข้าเห็นท่านติดป้ายรับสมัครคนงานข้าเลยเข้ามาน้อยเจ้ากล้าดียังไงกล้าเข้ามาในบ้านของข้าเด็กๆโยนมันออกไปวันแล้ววันเล่าที่เขาพยายามที่จะเข้าหาผู้คนแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไรก็ต้องถูกไล่ตะเพิดออกมาเสียทุกครั้งไปให้พ้นเจ้าโจรใจชั่วใช่ไปแม้เขาจะได้รับโทษทันจนครบแล้วและคิดกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแต่ก็ไม่มีใครไว้เนื้อเชื่อใจเขาอีกต่อไปเมื่อเป็นเช่นนั้นอดีตจอมโจรจึงต้องตรากหน้าหนีออกจากเมืองหลบเข้าไปอยู่ในป่าอีกเช่นเดิมเหตุใดทั้งที่ข้าก็ได้รับโทษทันมาอย่างสาสมแล้วและพยายามจะกลับตัวเป็นคนดีแต่กลับไม่มีใครให้โอกาสข้าบ้างเลยหรือโลกเรานี้คนที่ทำผิดแล้วก็ต้องผิดเลยมิสามารถหันกลับมาเป็นคนดีได้อีกเลยอย่างนั้นหรือด้วยความอัดอั้นน้อยใจในโชคชะตาและไม่เห็นหนทางอื่นคืนหนึ่งเขาจึงได้เดินทางไปยังสะพานไม้เก่าแห่งหนึ่งโดยลำพังเขายืนคิดและรำพึงรำพันกับตนเองอยู่นานจนในที่สุดเขาก็ได้ตัดสินใจว่าคนที่มือแปดเปื้อนอย่างข้าคงไร้ค่าไร้ความหมายและไม่มีใครต้องการให้อยู่อีกต่อไปอยากกลับตัวเป็นคนดีคงมิทันเสียแล้วในชาตินี้และแล้วเขาจึงตัดสินใจจบชีวิตตนเองลงในแม่น้ำแห่งนี้เมื่อพูดจบเขาก็ได้กระโดดลงจากสะพานในทันทีปัญญายุนชุนช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริงเขาได้หมดสติไปอยู่นานแต่ดวงชะตาของเขาคงยังไม่ถึงคาดเขาได้รู้สึกตัวอีกครั้งในสถานที่แห่งหนึ่งที่นี่คือสวรรค์อย่างนั้นหรือว่าข้ายังไม่ตายแล้วใครกันหนอที่ช่วยชีวิตคนที่ไร้ค่าอย่างข้าไว้อดีตจอมโจรจึงได้เดินออกมาจากประตูเขามองไปรอบๆก็ได้เห็นนักพรตผู้หนึ่งกำลังนั่งวาดภาพอยู่เขาจึงเดินเข้าไปไถ่ถามว่าท่านนักพรตท่านเป็นคนที่ช่วยชีวิตข้าไว้อย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วเหตุใดท่านจึงต้องช่วยคนที่ไร้ค่าอย่างข้าเอาไว้ด้วยแล้วเหตุใดท่านจึงคิดว่าตัวท่านเองไร้ค่าอย่างนั้นเล่าก็ชาวเมืองทุกคนต่างรังเกียจตัวข้าน่ะสิไม่มีใครเห็นข้าแล้วจะมีข้าไปได้อย่างไรสิ่งที่มีคุณค่านั้นมิจำเป็นต้องให้ใครมาเห็นค่าน้ำและอากาศเป็นสิ่งมีคุณค่าแม้คนจะไม่ให้ค่าให้ราคาแต่มันก็ยังมีคุณค่าอยู่ดีมิใช่หรือนั่นก็จริงแต่แม้ข้าจะมีความตั้งใจอยากจะทำความดีก็สายไปเสียแล้วเพราะในอดีตข้าเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงมาผิดแล้วก็ต้องผิดเลยมิมีใครที่จะสามารถลบล้างอดีตได้นอกจากตายแล้วเกิดใหม่เท่านั้นเฉินกุ้ยเซียงไม่ได้เอ่ยตอบสิ่งใดกลับเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาวาดรูปบนผืนผ้าใบต่อไปอย่างขมักเขม้นชายคนนั้นเมื่อได้เห็นจึงเอ่ยถามขึ้นมาว่าท่านนักพรตท่านกำลังวาดสิ่งใดอยู่อย่างนั้นหรือข้ากำลังวาดรูปหงส์ฟ้าอยู่นะสิฮ่าหงส์ฟ้าของท่านทำไมมันดูตัวอ้วนขาสั้นแบบนั้นเล่ามันจะมองเป็นหงส์ไปได้อย่างไรนั่นนะสิข้าวาดผิดพลาดไปเยอะเลยอย่างนี้จะทำอย่างไรดีดูท่าทางท่านจะมีทักษะในการวาดรูปอยู่มากท่านพอที่จะช่วยข้าลบสิ่งที่ข้าวาดผิดพลาดออกไปให้หน่อยจะได้หรือไม่จะไปลบได้อย่างไรล่ะท่านวาดผิดไปแล้วก็ต้องผิดเลยถ้าอย่างนั้นข้าก็คงต้องทิ้งภาพวาดนี้ไปเสียสินะเพราะเมื่อวาดผิดพลาดไปแล้ววาดต่อไปก็มีแต่จะยิ่งผิดพลาดเสียหายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมิมีทางที่ภาพวาดนี้จะกลายเป็นภาพที่งดงามได้อีกต่อไปแล้วอย่าเพิ่งทิ้งไปเลยท่านนักพรตข้ายังพอมีวิธีแก้ไขได้อยู่
ในเมื่อลบสิ่งที่วาดไปแล้วมิได้จะแก้ไขได้อย่างไรล่ะท่านเอาอย่างนี้นะท่านข้าจะวาดต่อให้เองอดีตจอมโจรได้วาดภาพต่อเติมจากภาพวาดของเฉินกุ้ยเซียงสิ่งที่เขาวาดต่อเติมลงไปนั้นได้ทำให้ภาพวาดของเฉินกุ้ยเซียงเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากจากหงส์ฟ้ากลายเป็นพญามังกรท่านทำให้ภาพวาดของข้าซึ่งเกือบจะต้องทิ้งไปนั้นกลับมางดงามและมีคุณค่าได้อีกครั้งเยี่ยมยุทธเยี่ยมยุทธชายคนนั้นยิ้มอย่างภาคภูมิใจในผลงานของเขาอันชีวิตของคนเราก็คงเฉกเช่นเดียวกันดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาคำพูดที่เฉินกุ้ยเซียงเอ่ยออกมานั้นทำให้อดีตจอมโจรถึงกับหยุดชะงักเฉินกุ้ยเซียงได้เอ่ยต่อไปว่าท่านคงเห็นแล้วสิว่าแม้เราจะมิสามารถลบล้างสิ่งที่เคยทำผิดพลั้งในอดีตได้แต่ก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นให้ดีได้ขอเพียงเราตั้งใจต่อเติมสิ่งที่ดีงามเข้าไปอย่างไม่ย่อท้ออดีตจอมโจรได้ฟังดังนั้นก็คิดได้เขาถึงกับคุกเข่าลงแล้วเอ่ยว่าแก้ไขอดีตไม่ได้แต่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ข้าน้อยมีตาแต่หามีแววไม่คำชี้แนะอันล้ำค่าจากท่านนักพรตดุจดังได้มอบชีวิตใหม่ให้กับข้าน้อยทำให้ชีวิตที่เคยมืดมนกลับได้เห็นแสงสว่างต่อไปนี้ข้าน้อยจะเลิกคิดสั้นและจะมุ่งมั่นทำความดีต่อไปอย่างไม่ย่อท้อเช่นนั้นก็ดีแล้วเมื่อได้รับคำชี้แนะจากเฉินกุ้ยเซียงแล้วอดีตจอมโจรจึงได้ขอตัวลากลับเขาเดินทางกลับอย่างมีความหวังและความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยมเมื่อลงจากเขาปัญญายุทธเขาได้สังเกตเห็นว่าผู้คนที่เดินทางขึ้นลงเขาปัญญายุทธนั้นต่างเป็นไปด้วยความยากลำบากทุลักทุเลเพราะหนทางนั้นมีอุปสรรคสูงชันและลื่นถลายสิ่งที่มีคุณค่าแม้ไม่มีใครเห็นก็ยังคงมีคุณค่านับแต่นั้นมาเขาจึงใช้ผ้าปิดบังใบหน้าเพื่อไม่ให้ใครจำได้แล้วอุตสาหะพยายามขนเอาก้อนหินมาก่อเรียงกันเพื่อสร้างเป็นบันไดสำหรับขึ้นเขาวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าเขาอาศัยในป่าดำรงชีพโดยเก็บกินพืชผักผลไม้ในป่าเป็นอาหารและตั้งหน้าตั้งตาขนก้อนหินน้อยใหญ่นับหมื่นนับแสนก้อนมาสร้างบันไดหินทีละขั้นทีละขั้นอย่างไม่ลดละความพยายามผู้คนที่เดินทางผ่านไปมาต่างก็ได้ใช้ประโยชน์จากบันไดของเขาอย่างทั่วหน้าและเมื่อได้ทราบว่าเขาเป็นผู้สร้างบันไดแห่งนี้ก็ต่างพากันชื่นชมดีจริงๆเลยเดี๋ยวนี้มีบันไดขึ้นเขาด้วยแม้จะยังไม่เสร็จแต่ก็ช่วยให้เดินทางสะดวกขึ้นเยอะท่านลุงท่านช่างเป็นคนที่มีจิตใจดีและเสียสละเสียจริงๆว่าแต่เหตุใดท่านจึงต้องปิดบังใบหน้าเช่นนี้ด้วยเล่าอดีตจอมโจรได้ฟังก็หาได้เอ่ยตอบอันใดไม่เขาคงยังตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเขาต่อไปอย่างไม่สนใจแต่ก็มีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นได้ตะโกนบอกขึ้นมาว่าอย่าไปเสียเวลาถามเลยพ่อหนุ่มลุงแกน่าจะเป็นใบ้พวกเราลองไถ่ถามมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบแต่อย่างใดพวกเราเลยเรียกลุงแกว่าใบ้ไร้นามใบ้ไร้นามได้กลายเป็นที่รักของผู้คนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาในแถบนี้มักจะเข้ามาให้กำลังใจบ้างก็นำเอาของกินของใช้มามอบให้เพื่อเป็นการขอบคุณอยู่เสมอใบ้ไร้นามใช้เวลานับ10 ปีกว่าที่เขาจะสร้างบันไดขึ้นเขาปัญญายุทธได้สำเร็จดังที่หมายวีรกรรมคุณงามความดีของเขาก็ได้ขจรกระจายไปทั่วจนล่วงรู้ถึงหูของกษัตริย์ใบ้ไร้นามอย่างนั้นหรือไม่นึกเลยว่าบ้านเมืองของเราจะมีคนที่ดีและเสียสละเช่นนี้อยู่ด้วยไร้นามแต่ไม่ไร้ค่าพระองค์จึงทรงบัญชาให้มีการจัดพิธีมอบป้ายหยกเพื่อเป็นเกียรติและยกย่องในคุณงามความดีของเขาในงานพิธีครั้งนี้มือปราบหนุ่มคนเดิมได้ถูกมอบหมายให้มารับหน้าที่ในการมอบป้ายหยกให้แก่ใบ้ไร้นามพระราชามีรับสั่งให้มอบป้ายหยกอันนี้ให้แก่เจ้าเพื่อเป็นการยกย่องในคุณงามความดีแต่เมื่อใบ้ไร้นามเอื้อมมือไปรับมอบป้ายหยกด้วยความภาคภูมิใจนั้นมือปราบกลับไม่ยอมปล่อยป้ายหยกให้แต่โดยดีทั้งสองยื้อยุดอยู่นาน
ในที่สุดมือปราบก็ยอมปล่อยป้ายหยกให้แต่โดยดีใบ้ไร้นามรับมอบป้ายหยกมาเรียบร้อยแล้วก็หันหลังกลับไปโดยไม่ได้กล่าวอะไรแต่ขณะที่ใบ้ไร้นามกำลังจะเดินลงจากเวทีไปนั้นมือปราบก็ได้เอ่ยตามหลังขึ้นมาว่าจากการที่ข้าประเมินวรยุทธ์ของท่านเมื่อตะกี้ข้ารู้แล้วล่ะว่าท่านคือใครท่านมิใช่คนธรรมดาผู้คนที่อยู่ใต้เวทีเมื่อได้ยินก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอันมากในคำกล่าวของมือปราบและต่างก็อยากจะรู้เช่นกันว่าแท้จริงแล้วบุคคลภายใต้ผ้าปิดบังใบหน้าผู้นี้คือใครมือปราบได้กล่าวต่อไปว่าท่านมิใช่คนธรรมดาท่านคือจอมโจรลิงป่านั่นเองดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาผู้คนเมื่อได้ยินดังนั้นก็ต่างตกใจเป็นอันมากที่รู้ว่าใบ้ไร้นามที่พวกเขายกย่องนับถือแท้จริงแล้วคืออดีตจอมโจรลิงป่าที่พวกเขาต่างเกลียดชังนั่นเองใบ้ไร้นามรู้ดีว่าเขาคงไม่อาจจะปิดบังความจริงได้อีกต่อไปเขาจึงได้ถอดผ้าปิดหน้าออกพร้อมกับเอ่ยว่าในเมื่อทุกคนต่างก็รู้แล้วว่าใบ้ไร้นามที่แสนดีที่แท้จริงก็คือโจรชั่วที่ทุกคนเกลียดชังต่อไปนี้ข้าคงหมดโอกาสที่จะได้อยู่ในเมืองนี้และคงต้องถูกขับไล่ออกไปมิให้กลับมาอีกแล้วใช่หรือไม่เมื่อมือปราบได้ยินดังนั้นกลับได้เอ่ยขึ้นมาว่าใครบอกกันเล่าข้ามีแต่จะยกย่องและศรัทธาในความมุ่งมั่นที่จะเป็นคนดีของท่านต่างหากคนอย่างท่านนั้นใต้ล่านี้หาได้ยากยิ่งข้าขอคารวะจากใจจริงนับถือมือปราบได้ยกมือขึ้นคารวะใบ้ไร้นามด้วยความจริงใจในคุณงามความดีและความเสียสละที่เขาได้ก่อขึ้นผู้คนที่อยู่ข้างล่างเวทีก็ต่างพากันปรบมือแซ่ซ้องให้แก่เขาด้วยเช่นกันบัดนี้จอมโจรลิงป่าที่ทุกคนเกลียดชังได้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยทำผิดพลั้งในอดีตและได้กลายเป็นใบ้ไร้นามที่ทุกคนรักใคร่อย่างสมบูรณ์ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ในชีวิตคนเรานั้นแม้จะไม่สามารถที่จะลบล้างอดีตหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้วได้แต่เราก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของสิ่งที่เคยผิดพลาดนั้นให้ออกมาดีได้ฉะนั้นจงอย่าเอาแต่นึกโทษตนเองอย่าเอาแต่จมอยู่กับอดีตแต่ให้หันมาคิดว่าควรทำอย่างไรในอนาคตจึงจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์จากความผิดพลาดในอดีตให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ปัญญาหยุดชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง